สบายดีทุกคน สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีลมๆนะยามแรงๆพี่น้องสบายดีเด้อตอนนี้อยู่กันสถานนะวันนี้เขาสิมาหนึ่งเขาคนงานหนึ่งข้าวนะพี่น้องเนี่ยเป็นหัวเขาก็ชื่อว่าดีเด้อลมแห้งพี่น้องเนี่ยก็ขีมกับเป็นวัดบทอยู่บนเสานะแล้วอะไรบอกวู้เล่สวยอย่างอ่านสวยป้าอูดสถานเป็นฉากมาเขายามแรงพี่น้องงอห้องห้าแม่บอกเป็นวัดอากาศหนาวแล้วก็ล่มแล้วก็หนาวอากาศทั้งไข่นะเป็นวัดเจ็บคอพี่น้องวันนี้ฮะกัสิมาถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ มีจุดหมายถ่ายไปเลยยังมีจุดหมายพี่น้องงานแรงๆกับแบบซีวุ่นๆเนี่ยนะพี่น้องทั้งวัดทั้งขวายทั้งลมแน่เว้นก็มีเนี่ยใช่ของหนักถั่วยักษ์ใบเนาะโอเคอากาศหนาวๆน่ะไปใช่ไหมไปเรื่อยๆปะเอาไปนอกปะทายยังไม่มีจุดหมายพี่น้อง FC เบิ่งเนาะอากาศอยู่พังไทยเป็นยังไงเนาะพี่น้องตอนนี้ร่มหนาวไข่เป็นวัดเจ็บคอ บวกเขากันเลยเนาะอยู่สถานเนี่ยตอนนี้นะบ่าวกายไปอะไรตื่นแน่เลยยังหน่อยอะไรเริ่มเดินเชิญมาไปสิออกไปขายหมักแตงพี่น้องแล้วก็เดินนะมันหนึ่งเขาแล้วก็ไปแอบแพงไหมพี่น้องได้ยินเสียงอยู่บอกลมแหงอันนี้คืออันนั้นพี่น้องผีภาษาโคกเนาะแต่ว่าโคตรตายแล้วเขาจะสิมาถิ่มใจนี่นะพี่น้องFCบางบ้านก็บ่คือกันเนาะบางบ้านเขาจะกับประเทศผ่านเขาจะประเทศผ่านใส่อยู่วันบ้านสังเกตนะมีสามบ่อนพี่น้องบ่อนน้ำอีไปดินี่เราทงหน้าแก้มทางเลยก็คืออยู่กันบ่อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาหลอดทงหน้าเนาะหลอดทงหน้าอยู่แก้มทางได้ยินเสียงอยู่บ่เนาะลมเลยแหละพี่น้องก็จะคล้ายของแตงซาอูเนาะแตงแค่ตะลึงน่ารถจอดแล้วทานดอกแตงเด้อพี่น้องนี่นะเปิดสีสมดูมักแตงเด้อพี่น้องโลเท่าไหร่วะโล50 บาทพี่น้องสถานมาขายหมูแตงผู้บาได้ตัวยิ้มใส่พี่นาใช่นู่นนั่นปัดบนมาสื่อซอยผู้บากันเลยนะอันนี้นะพี่น้องแตงยังว่าก็จะแตงซาอูบอกว่าใจสีสมนี่สถานอันนี้หวานคือคนขายบอกว่าเห็นแบบบอกก็โจนะไปกินนะลูกเอ้ยใจสีเขียวกับมีน้องมีซองใจเนาะบุคือคนได้พี่น้องคนมีใจเดียวนี่น้องค้าอยู่แคมทางเนาะรถแบบเวลารถใหญ่ไกลไปไกลมาเขาจะจอดสื่อได้พี่น้อง ม
แย่มาแล้วกินหมกแตงนะพี่น้องมาซื้อซอยในเด้อคนขายน่ะแสนหาคนขายแสนหาเด้อหมกแตงโลหา10 บาทก็นานเอาคนนั่นจะว่าแบบแตงซอยดูมาสื่อแตงซอยแน่พี่น้องสื่อกันเด้อมาสื่อซอยในเด้อโลเท่าไหร่ก็ท่า โลสหาพักกีบพี่น้อง 2 โล100หนึ่งก็หา10,000อ่ะอันนี้มีใจเคี้ยวเด้อพี่น้อง เป็นใจเรือง ซื้อให้กินก็ได้ว่าเป็นหยังจะเลี้ยงมาโตใจส่งอยู่บนถวย อันมียูทูบเบอร์หลายๆคนเขาจะมาถ่ายอยู่ในนี้เนาะรถแต๋วก็แหละตากลมพี่น้องในค่อนข้างลมเนาะมาเด้ออยู่ทางมันหวยเด้อทางมันหวยเด้อพี่น้องปีนี้บ่ร้ายเท่าปีกายเพราะว่าหมักแตงมันแพงบ่สิปานเอาใจสมมาปาดูหมาหน่อยเด้อเอาหมากหน่อยเด้อหมากงามขาวๆน่ะดึกคือว่าสถานกับแตกเด้ มาจีดีจีว่าตัว พี่น้องมันคำแล้วมันก็บ่มีรถจอดเนาะเพราะว่าสกีมบ่ได้ออกมาออกค่าซักเครื่องเนาะจะสิส่งหวานคือสถานเด้ เป็นวัดใจก่อน ขายได้มื้อจักหลานนู่นน่ะเนาะ 2 หลานพี่น้อง3 หลานก็เท่าไหร่ว่าเป็นเงินบาทก็บ่หลายดอกแต่ว่าเป็นเงินกีบมันหลายเนาะข้าวขาทานเขาพอได้ซื้อกินพี่น้องซีมจนอิ่มแล้ว FC มาซื้อซอยนี่เด้อทงหนึ่งนะประมาณ400พี่น้อง10,000นะ400บ่วะมื้อละเท่าไหร่วะ200,000บ่200,000นี่ค่ะ100พี่น้องเดี๋ยวเป็นทงนี่เนาะซื้อหาสถานกินกันได้พี่น้องนี่มาซื้อซอยนี่เด้อโอ้ก็จะยานมีน้ำแซ่บอยู่เอาปลาดิลูกปลาหน่อยปลากินดูนะนี่พี่น้องปลาให้กินเบิ้งน้ำปลาเบิ้ง ปลาแน่นี่ น่าสื่อไอ้จีบพ่อ กินพีต้นน้ำพี่น้องอยู่ตรงหน้านี่เนาะอยากได้ดินนี่เด้ก็สิแพง ดินข้ามทางพี่น้องสุดยอดวันนี้มารีวิวอาหารหมักแตงเด้อเป็นแม่ค้าก็สถานค่ะผมมีคนมาซื้อซอยเพราะว่ามันเหมิดแล้วพี่น้อง คำเลยอ่ะ คำแล้วจ้ะ ก็จะสิบเป็นแบบโดดเฮ้ยดูพี่น้องมันนี่ก็คือแบบไร้สาระแห่งกันสถานขับรถไปหันไปอันนี้พี่น้องแบบลมๆมาจากแนวอยู่เนาะโชบกับแตก หนากระเฮียกะ หน้าเคี้ยวกับแหงเนี่ยค่าแต่มีสติ๊กสีแดงนะเสียงปากสุพรสกิมคุยกันเลยนะกินนี่ก็แบบไปอันไปคล้ายแบบแตกไปคล้ายอยู่บ่เป็นทายคีแบบพี่น้องมืออื่นมือเอ้ยมือทางมืออื่นถามว่าไม่อยากสิออกไปคล้ายหมักแตงพี่น้องปัสสาวะมันนี่ก็สิแบบไปรีวิวให้เบิ่งมาซื้อซอยนี่เด้อซื้อซอยก็ได้พี่น้องซื้อให้ห้ามว่าปากกินลิ้นก็ได้เนาะ แล้วกินเองอ่ะ เนี่ยโลละ50 บาทเด้อพี่น้องเอาไลน์กันรูดอยู่จ้าไลน์รูดอยู่เด้อให้ FC มาซื้อซอยเนาะ แถมพอแถมคน ตะกี้นะบ่แพงพี่น้องอันกับเงินมันขึ้นเด้แบบเครื่องแบบเขาเจ้าแบบปลูกกับแพงเนาะเบี้ยหมักแตงกับแพงเด้ก็พวกกัน
ยาเขาจะเอาสียามันกับแพงเนาะตะกี้โล10 จิ๊บ พัน ป้ายค่ะ ตะกี้แล้วโล3-4 พันกีบพี่น้องเดี๋ยวนี้โล25,000กีบ20,000อะไรกันรุ่นอยู่เนาะมันแพงอีกอย่างเขาก็บ่ได้ปลูกเองเขาหามาจากสวนแต่แบบว่าปลูกเองแบบถ้าปลูกเองเขามาขายนี่ก็บ่แพงไปได้เนาะแต่ถ้าปลูกเองนะอันนี้แบบบางคนก็เขาจะก็ไปรับเอาอยู่สวนเนาะมันก็เลยแบบเป็นแพงแน่แต่ว่าถ้าเอาไล่กันรุ่นอยู่แบบถ้ามากินกำไรนะพี่น้องนางเบิ้ลมือเพื่อสิได้ขายเพื่อรอสิจอดเนาะแล้วแต่ว่ากับก็ได้ขายกับพ่อได้กินอยู่หันนะสิประมาณนี้เนาะเรื่องมืออื่นสิไปขายไปว่าท่าแต่ว่ามันหักลมพี่น้องอยู่ยากก็จะได้ขายเตียนี่นะหารบร้ายปันได้ปีกายนี่หลายแต่ว่าแบบพวกยูทูบเบอร์เขาจะก็มาทาอยู่ได้อยู่ในแคมป์ทางบาสกิมทางมันหัวนะพี่น้องทางขึ้นไปทางเลขที่13ตายทางขึ้นไปลัก35เนาะทางขึ้นไปปากเซนนี่นะทุกคนแวะซื้อไอเดอร์แถวนั้นนะพี่น้องซื้อซอยก็ได้เนาะคลิปนี้กับบ่มียังไลายเด้อกับสถานก็ไม่สิไปซะผมปากอย่างนี้พี่น้องเรียนนี่ เก็บในโยดยา บ่สบายก็เป็นวัดเลยนะไปถือหวยไทยนะมันนี่2464บ่ถือบ่ออกจ่อยไปออก17กับ80พี่น้องหนาเหี่ยวฮะ หนงเห็น คลิปนี้ก็บ่มีหยังไลายเด้อพี่น้องเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาซื้อหมักแตงซอยเฮานี่เด้อจ้าเด้อบ่เป็นหารสักคลิปดอกพี่น้องหารกระเจ้า บ๊ายบายแต่หัว เอา หัวก็บ่ได้แบบนี้